ครับการขับรถช่วงหน้าฝนนะครับใบปัดน้ำฝนก็มีส่วนสำคัญนะครับช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยนะครับเมื่อถึงระยะเวลานะครับก็ควรเปลี่ยนนะครับวิธีการเปลี่ยนสำหรับรถญี่ปุ่นนะครับก็ไม่ยากครับจะใช้เปลี่ยนขณะกั้นแนบกระจกอย่างนี้ก็ได้นะครับโดยเอาผ้ามารองกรณีเราพลาดหรือจะยกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับในส่วนของการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับก็การดึงเก่าออกนะครับแล้วก็ซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนครับจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับตามที่เป็นเพื่อนเลือกเลยนะครับในส่วนของความยาวนะครับก็ให้ดูที่คู่มือได้นะครับหรือสอบถามทางร้านตัวแทนจำหน่ายก็ได้ครับตามเบอร์ปัจจุบันนะครับ22กับ19นิ้วนะครับสำหรับปลายปัดน้ำฝนเก่าก็เก็บไว้ก็ได้ครับจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะครับซึ่งผมมีคลิปที่เคยเปลี่ยนเฉพาะยางไปนะครับก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับครับหลังจากนั้นก็ใส่ให้แน่นนะครับก็จะมีล็อกเวลาเสร็จไปหนึ่งข้างนะครับก็ทำอีกข้างลักษณะคล้ายกันเป็นอาเซตนะครับดึงให้แน่นนะครับมันจะมีล็อกอยู่แล้วแต่รุ่นนะครับก็พอเป็นแนวทางนะครับใบปัดน้ำฝนมีความสำคัญยางก็เช่นกันนะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ